วัสดีครับผมนาย GB วันนี้เรามาดูบิลสตาร์เตอร์หน้าเล่นใน League Legacy of Asia กันดีกว่า ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันมาตลอดด้วยนะครับเอาล่ะบิลแรกต้อง Ban of Dissipation เลย ใครนึกไม่ออกจะเล่นบิลไหนดีนะครับต้องลองเล่นดูสักครั้ง เพราะมันเป็นบิลระดับตัวท็อปดาเมจไม่กี่บิลใน PoE 1 นะที่ได้เป็นสตาร์เตอร์บิลได้มันเป็นโลบัดเจ็ตนะครับสามารถเริ่มได้เลย คือถ้าเป็นบิลตัวท็อปดาเมจอันอื่นนะครับผมก็จะแนะนำให้ไปเล่นบิลลองก่อนหมายถึงว่าเล่นแบบบิลสตาร์เตอร์แล้วค่อยมาเล่นบิลหลักแต่เนี่ย Brand of Dissipation เนี่ยสามารถเล่นได้เลยครับทุกคนเล่นไปได้เลยแล้วค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆจนแบบว่าได้ของดีๆช่วงเอ็นเกมอ่ะส่วนคลาสที่แนะนำผมแนะนำ Surf Caster ของ Shadow เลยนะสำหรับการเก็บเวลช่วงแรกๆผมก็แนะนำให้ใช้ Rolling Magma เล่นไปก่อนนะครับเก็บเวลไปแล้วก็ค่อยไปเล่นคอมโบกับ Gem Armageddon Brand อีกทีนึงยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยต่อไปบิวปลาขวดด้วยความที่ใช้งบไม่บานปลายมากในช่วงแรกเลยเป็นบิวสตาร์เตอร์ได้นะโดยหนึ่งคลาสที่ผมแนะนำเลยก็คือไซออนสกาเวนเจอร์ซึ่งการเล่นช่วงแรกเนี่ยให้ใช้โครบาตาลาเล่นไปก่อนนะครับจนเลเวล12ปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ยค่อยเปลี่ยนไปปลาขวดยาวๆเลยยันจบลีกนะครับโดยบิวนี้เนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือชิลชาร์จนะให้ใช้แค่เวล1ก็พอครับไม่จำเป็นต้องเอาเวลเยอะสุดท้ายอย่างหนึ่งก็คือบัฟนะครับบัฟมือพิษอันนี้สำคัญมากอย่าลืมเปิดบัฟไปด้วยนะแล้วบิลที่3ผมแนะนำพื้นน้ำแข็งหรือเกรเชียลเลยสำหรับบิลเกรเชียลเนี่ยแนะนำว่านะครับเล่นเป็นไมล์ดีสุดนะถ้าจะเล่นเป็นสตาร์เตอร์ส่วนใครจะเล่นแบบไล่เองนะครับเซลแคสเตอร์เนี่ยก็แนะนำเป็นตัวที่2แล้วกันบิลแรกจะเหมาะกับไมล์มากกว่าโดยคลาสที่แนะนำเนี่ยผมก็แนะนำไซออนสกาเวนเจอร์เหมือนเดิมแล้วถ้าคนไหนห่วงว่ามันจะเล่นยากนะบิลเนี่ยไม่ยากครับไมล์มันทำดาเมจแล้วก็เอลีง่ายอยู่แล้วครับเพราะว่ามันปาไปทีหลายลูกนะฉะนั้นเนี่ยเล่น easy เพลินๆแน่นอนยังไงถ้าคนไหนสนใจก็เหมือนเดิมครับไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะต่อไป Build AFK สุดคลาสสิกตลอดกาลของ PoE 1 กับ RF นี่แหละของดีที่ไม่ใช่ขิงดองทุกคนเล่นง่ายมากแต่ว่าเป็นบิลที่เล่นง่ายก็จริงนะแต่บิลนี้มันต้องใช้ทุนนิดนึงอาจจะไม่ได้เยอะเท่าบิลอื่นแต่ก็พอสมควรโดยคลาสที่ผมแนะนำในลีกนี้นะครับสำหรับ RF เลยก็คือ Witch Shaman ครับที่แนะนำ Shaman เนี่ยไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าจากแผ่นล่าสุดนะครับฟังดีๆนะทุกคน GGG บัฟ AoE เพิ่มมาให้ถึง 75% Nice. โอ้โหคือคือมันทำแบบว่า AoE เนี่ยครับทั่วจอได้ง่ายกว่าลีกปกติเยอะเลยแบบเยอะโคกๆแล้วเสริมให้นิดนึงสำหรับคนที่จะเล่นบิลนี้หาเจมกับดักไฟนะแถบไฟมาด้วยหรือจะ Band of Dissipation ก็ได้2สกิลเนี่ยมันช่วยทำดาเมจเพิ่มเติมได้แบบเยอะมากโดยเฉพาะกับบอสเนี่ยเป้าเดียวครับ easy ขึ้นเยอะ
เอาล่ะแล้วสุดท้ายในคลิปนี้พับกบกับลีกที่ดีที่สุดกับบิลที่ผมชอบที่สุดนั่นก็คือดาบล่องนภานั่นเอง โดยคลาสที่ผมแนะนำใน Legacy รอบนี้นะทุกคนคือ Ranger Wild Speaker เพราะเป็นหนึ่งในคลาสที่ไม่ต้องกังวลเรื่อง Fancy Charge เลยนั่นเอง แถมยังตีด้วย Wild Damage ที่แรงด้วยครินะครับ เหมือนเล่น Easy Mode เลยจริง คือถ้าเป็นลีดปกติเนี่ยผมก็จะไม่แนะนำหรอกนะให้เล่น Finger เป็นตัวแรก Starter แบบเนี้ยไม่เหมือนกับ Legacy นะทุกคนผมแบบว่าแนะนำเลยจัดไป แต่ทั้งนี้ครับทั้งนี้นะมีแต่นิดนึง แน่นอนว่าบิลนี้ยังคงต้องใช้ทุนอยู่ดีครับพอสมควรเลยแหละในช่วงเอ็นเกมนะ ฉะนั้นถ้าคนไหนอยากเล่นดูเนี่ยแนะนำว่าให้เล่นแค่เวล 90 เก็บชาเลนจ์ลีกก็พอครับ